เป็นเส้นนี้เลยค่ะหมี่ขาวนะคะเส้นเล็กค่ะเส้นใหญ่ค่ะเส้นหมี่เส้นเล็กนะคะแล้วก็เส้นบะหมี่หยกนะคะแล้วก็เส้นบะหมี่เหลืองนะคะวันนี้นะคะเส้นบะหมี่หยกนะคะอร่อยนะคะนุ่มๆเหนียวค่ะนี่เข้มข้นมากนะจ๊ะแล้วก็โรยกระเทียมเจียวค่ะกระเทียมเจียวนี้เราก็เจียวกันโอเควันจูทีวันนี้นะคะซุปเปอร์ก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะจะบอกว่ารสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรานะคะแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือจะมีรสชาติที่เข้มข้นมากนะคะใครมากินนะคะจะบอกว่าแทบทุกโต๊ะเลยค่ะจะบอกว่าเข้มข้นแล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะเราเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะที่มีทั้งหมูและเนื้อนะคะแยกหม้อนะคะสำหรับใครที่ไม่กินเนื้อนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะฉันกลัวฉันแบบว่ากลัวเธอแบบใส่หม้อผสมเนื้อหมูมารวมกันไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าที่ร้านของเรานะคะแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือเราจะแยกหมูแยกเนื้อดูเครื่องปรุงค่ะเราไม่เคยห่วงของนะคะเราใส่ให้ลูกค้าแน่นๆจุกๆเลยจ้ามาค่ะสำหรับวันนี้นะคะซุปเปอร์นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือของเราจะเป็นเมนูที่เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านใครมาจะต้องสั่งซึ่งลูกค้านะคะจะสามารถเลือกเส้นเองได้นะคะเส้นที่ร้านเราก็มีหลากหลายเส้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นนี้เลยค่ะหมี่ขาวนะคะเส้นเล็กค่ะเส้นใหญ่ค่ะเส้นหมี่เส้นเล็กนะคะแล้วก็เส้นบะหมี่หยกนะคะแล้วก็เส้นบะหมี่เหลืองนะคะวันนี้นะคะเส้นซิกเนเจอร์ของเราก็คือเส้นบะหมี่หยกมาจ้าเรามาดูกันนะคะซุปเปอร์เตี๋ยวเรือของเรานะคะจะใส่อะไรบ้างแน่นๆจุกๆให้ลูกค้าเลยค่ะโอเคมาค่ะเล้งนะคะเล้งที่ต้มไปเปื่อยนะคะกระดูกใหญ่ๆอย่างนี้นะคะไปเปื่อยให้ลูกค้าพร้อมแทะพร้อมแซ่บเลยค่ะแซ่บนัวแน่นอนนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะผักบุ้งค่ะถั่วงอกจ้าวันนี้นะคะเส้นบะหมี่หยกนะคะอร่อยนะคะนุ่มๆเหนียวนะคะกินกับน้ำซุปของเม็ดตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ต้องปรุงนะคะจะบอกว่าอร่อยมากมาจ้าเส้นบะหมี่หยกของเรานะคะจะต้องทำการล้างเส้นก่อนที่จะนำไปลวกนะคะเส้นบะหมี่หยกแบบเหนียวนุ่มนะคะเส้นแบบมีความอร่อยมากนะคะซึ่งที่ร้านแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะก็มีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายเส้นเลยชอบเส้นไหนนะคะก็สามารถเลือกได้เลยค่ะเดี๋ยวรอให้เส้นสุกนี่ดูนะคะหม้อของเราแบบมีความอร่อยเข้มข้นแล้วก็เสิร์ฟร้อนๆในของหม้อไฟค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหม้อไฟนะคะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะไปโอเคตามมาเร็วเอาหม้อไฟตามมาเมนูนี้นะคะจะเป็นหม้อไฟหมูหม้อไฟเนื้อนะแต่วันนี้ลูกค้าออเดอร์มาจะเป็นหม้อไฟหมูนะคะซึ่งเราจะใส่เครื่องหมูตุ๋นหมูสดนะคะให้ลูกค้าแน่นๆจุดสำหรับหม้อไฟของเรานะคะจะบอกว่ากินกับข้าวสวยคืออร่อยมากนะเครื่องนี้เราก็ตุ๋นนะคะใช้เวลาการตุ๋นนะคะประมาณ10ชั่วโมงนะคะแล้วรวมทั้งน้ำซุปนะคะใส่เข้าไปเลยนะคะเครื่องหมูเครื่องเนื้อนะคะเรามีแยกหม้อนะคะใครชอบกินหม้อไฟหมูก็สั่งหมูใครชอบกินหม้อไฟเนื้อนะคะก็สามารถรีเควสได้เลยว่าฉันเอาเนื้อนะจ๊ะนี่เรียบร้อยแล้วจ้ามาเดี๋ยวเราจะทำน้ำกันค่ะอันนี้ไอ้ถ้วยไหนถ้วยพี่วะถ้วยพี่เอาออกแล้วเหรออ๋อเห็นแล้ว
เห็นแล้วโอเคมาค่ะสำหรับน้ำซุปนะคะ น้ำซุปของเราจะมีความเข้มข้นมากค่ะใส่เลือดข้นๆลงไปแมวเสียบคุณน้ำข้นๆค่ะโอ้จะบอกว่าหม้อไฟของเรานะคะมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมมากแทบจะไม่ต้องปรุงเพิ่มทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งหม้อไฟเลยดูค่ะดูความเข้มข้นได้เลยนะคะนี่ความเข้มข้นของก๋วยเตี๋ยวของเราค่ะว้าวมาค่ะเทใส่หม้อเลยค่ะนี่เข้มข้นมากนะจ๊ะแล้วก็โรยกระเทียมเจียวค่ะกระเทียมเจียวนี้เราก็เจียวกันสดๆใหม่ๆทุกวันนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหม้อไฟหมูของเราค่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่แอลกอฮอล์แล้วก็ซดร้อนๆกินข้าวสวยจ้าไปค่ะเรียบร้อยแล้วครับโอเคบายอันนี้เส้นข้าวเหรอพี่คะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง